大家好，我是老挝陈教授。就快吧，我又来他这家店看洗衣机了。这个经过上次的打交道，现在已经是我心中信得过的单位啊。这边洗衣机在这边。 我这边有个14公斤的三星，这边个 LG 的。这边也是洗衣机啊。这里洗衣机品种也不少了。 这个也是三星的。等你淘汰罗12 kg 了，8โลมีปะก็มี8โลปะ8โลก็มีเดี๋ยวนู้น10โลตอนนี้บันเดตอนนี้เท่าไหร่โล10โลอ่ะ10โลค่าเท่าไหร่ตอนนี้เราเป็น3 ล้าน3ล้านบาทอ่ะที่นั่นแพงโพละแพงเครื่องแพง12โลแล้วมัน3 ล้าน5 แสนตอนนั้นเท่าไหร่ล่ะ3 ล้าน5 แสนนั่นสั่งละผู้เพียงบ่มีปะไม่ได้เครื่องเว้ยเท่ากับตัวนี้บ่มีปะตอนนี้เราจะมีพวกเครื่องสูงพวกเครื่องไทยจะราคาจะประมาณชั้นนี้มันเป็นพวกเครื่องซ่อมทาง2 ล้านกายจะมี2 ล้านบาทก็เยอะใส่ละมันไม่มีนะเราเครื่องซ่อมแล้วเราจะบอกม้าขายเดี๋ยวนี้บ่มีอ่ะ อันนี้ลูกเจ้าอยู่3 ล้าน2 3 ล้าน2ตัวนั้นลูกอยู่3 ล้าน4นั่นแน่เลย3 ล้าน4 แสนเปโลก็มีล่ะ8 โลก็3 ล้านแล้วนะเปโลก็3 ล้าน3 ล้านไปแล้วนะข้าคิดว่าเปโลเท่าล้านเสื้อได้2 ล้านบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้บ่มีล่ะแต่8 โลของ LG ยำนั่นเคยขายแต่นั้น2 ล้าน8อ่ะของจริงมีปะของจริงก็บ่มีตู้ซักเครื่องบ่มีของจริงอ่ะบ่อยู่นี่บ่ค่อยมีของจริงขายแต่เครื่องสูงขายแต่3 ส่วนขายแต่เครื่องเป็นของแท้เลยค่าคู่เลยตัวละเท่าไหร่ตัวนั้น3 ล้าน5รูดได้3 ล้าน4ราคาขายเลยตัวละ3 ล้านได้ปะดูรวมเลยบ่ได้ละได้3 ล้าน4จ้ะของจริงบ่มีอ่ะบ่มีเจ้าเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้มียังเดี๋ยวนี้มียังเดี๋ยวนี้บ่เดี๋ยวนี้2 ล้าน3จากสักเครื่องบ่เอาเดี๋ยวนี้บ่ดีบ่เอาLGเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวนี้13 กิโลตัวนี้เรามัน3 ล้าน LG ค่าคู่เดี๋ยวนี้มันเป็น2เท่าแม่นบ่เท่าเดียวบ่ได้ป่ะสักครึ่งอ่ะซักนี้มาปั้นนี้เธอลำบุได้เหรอซักนี้แล้วมาปั้นนี้ส่งทางเปล่าเอาท่านเดียวตัวนี้3 ล้านได้ปะน่าจะ3 ล้าน4 แสนโอเคความไม่ทับประจำเด้โลให้ควายซะทำขาดประจำแล้วค่อยได้ขาย3 ล้าน4เพราะขาย3 ล้าน5 แสนเว้ยเพียงเดี๋ยวนี้ได้ตัวนี้เราไม่ไล่3 ล้าน2。这个三星的洗衣机现在好贵呀，也没有国产的，现在300多万呢。我在洗送了。这里落在啥子了？这里3ล้าน2噻。哦，那是3 ล้าน4。3 ล้าน2ก็ไม่ได้หรอ3 ล้าน5มันจะเป็น3 ล้าน5ก็ได้3 ล้าน3 แสนโลเลยนะให้快噻โลเลยนั่นน่ะ我以前在老挝买过一款8公斤的三星，195万，它现在这个12公斤的300多万了。3ล้าน3，3ล้าน3个不带啊。这个洗衣机对他们来说太豪华了，12公斤的三星，300多万。好，等一下。แพ
开破。送vật cao á?送nhang, ban cao mình phụ sao cao, như này mình phụ sao mấy là. Cao đi nè. 我家都没有用过这么好的洗衣机，12公斤的三星啊！我家都是一个1195万的8公斤的三星。不过他家里人多，可能这个12公斤的比较合适吧，能洗的衣服挺多的。没包啊？不送啊？送ไปคิวรถเนาะ 就不送就得。คิวรถได้ 这么 Q 路啊？啊？เราขวางหลายเท่าไร快是不没快是啊，可敢教了。特拉是杜营，是帕隆，是蘑菇靠，多少分钟啊？มาที่นี่มาที่นี่ 啊，你喊你，是杜营。还要试一下电啊，插一下电。哎，我买这个洗衣机还是比较爽快啊，没有5分钟就成交了。因为他这边有上次打交道的经验，他基本上不宰人的。老板娘给他们演示一下。哇，他们这里还有好多煤气灶啊！带了吧？再换吧。这个洗衣机如果去其他的店里面买个杂牌是可以买到便宜的，但是那个不是我的作风啊，我不干这样的事情。พัดลม啊，ก็จะซื้อเอล่ะมึงทำพ่อเนี่ยมาซื้อลงค่อยเด้อ12公斤的三星啊，我家都没用过这么豪华的洗衣机啊，340万老币，还要给它装一下箱，他可能仓库里也没有那种没开封的了，不过这个也是一样的，也没什么区别。我刚刚来他的店以前去了一个中国人的五金店换老币，这几天老币又降了一点啊，2000人民币换的是370万老币，刚好这个广西的网友是打了2000人民币赞助妹西买洗衣机啊，这个洗衣机是340万，我买了排插呀，然后还要吃饭还要付运费，有可能我还要倒贴一点啊。这个反正我也不计较这么多。啊，那把面上那试先吧。340万呀！เท่าไหร่3.4 แสน เมียนละโอเคขอบใจเด้อมือมาซื้อซอยเด้อเมื่อไรมาซื้อโดยนี่คือส่งไปมือนี่ซื้อไปบ้านได้แบบนี้นะเรื่องใหญ่มือพูดดิ这个老板娘开玩笑，他说我下次来买给哪个县的妹子。等你红椒嘞，撇了边上那个奥马叫什么？叫要考。เขาอยากขาว 这莫拉不还约这个考了啦？ไม่ใช่เกี่ยวกับจะเอาเรื่องกินสันจะเอาผัวแล้วจะ不还约的啦？เอาผัวแห้งได้เฮ็ดโกคนมุงนี่เอาผัวแห้งได้เฮ็ดคนมุงนี่不เอาคนมุงนะเอาคนจีนนะเอา
没来。我现在把这个洗衣机拿去装大巴车，拖大巴车。现在用这个班车把洗衣机捎回去，6万老币的运费。刚好啊。